ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเวทีโลกสั่นสะเทือนเมื่อ AGT ปล่อยคลิปโชว์ของน้องเนเน่ฝาดล้านวิวใน 14 ชั่วโมงแถมแบกกีตาร์ตัวเดียวโซโล่เพลงโหดที่ปกติต้องใช้คนเล่นกันทั้งวงความเดือดยังลามจนเว่ยป๋อแตกวันเดียวโกยยอดวิวหลัก10 ล้านทำสายร็อกอึ้งตาตั้งต่างยกให้เนเน่รอยัลเป็นตำนานกับเสน่ห์ที่ขัดแย้งสุดขั้วคืออย่างนี้ครับหลังจากช่อง YouTube ทางการของ AGT ปล่อยคลิปการแสดงเต็มของเนเน่ออกมาก่อนวันออกอากาศจริงโดยตั้งชื่อคลิปตรงๆว่าเป็นการปล่อยล่วงหน้าและคลิปนี้ทำยอดทะลุ1 ล้านวิวภายในเวลาราว14 ชั่วโมงและตัวเนเน่เองก็โพสต์ตอบรับสั้นๆขอบคุณรายการเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเพลงที่เธอเลือกในรอบนี้คือ Hysteria ของวง Muse พอหลังจบการแสดงโฮวี่แมนเดลถามเธอว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่เนเน่ตอบกลับไปแบบเด็กๆว่าเธอคิดว่าเธอเล่นได้สมบูรณ์แบบใช่ไหมแล้วหันไปถามคนดูส่วนนิกกี้เกลเซอร์บอกว่าการแสดงแบบนี้คือสิ่งที่เธออยากดูอีกและยินดีจ่ายเงินซื้อตั๋วไปดูเนเน่เล่นแต่ผลที่ว่าเนเน่จะได้ผ่านเข้ารอบแสดงสดหรือไม่ยังไม่มีการเปิดเผยต้องรอวันที่ 11 สิงหาคมทีนี้ทำไมคนถึงเลิกใช้คำว่าอัจฉริยะแล้วหันมาใช้คำว่าของจริงจากข้อมูลชาวเน็ตจีนบนเว่ยป๋อและโต้อินพร้อมใจกันทิ้งคำว่าอัจฉริยะแล้วเลือกใช้คำว่าของจริงแทนแต่ตรรกะเบื้องหลังการเลือกใช้คำนี้วิเคราะห์ได้ว่ามีน้ำหนักมากคำว่าอัจฉริยะในความหมายที่คนใช้กันทั่วไปมันแฝงในว่าเกิดมาก็ได้เลยมันเป็นคำที่ยกย่องพรสวรรค์แต่ในเวลาเดียวกันมันก็ลบล้างความพยายามเพราะพอบอกว่าใครคนหนึ่งเป็นอัจฉริยะปุ๊บคนฟังจะแปลโดยอัตโนมัติว่าเขาไม่ต้องซ้อมเขาแค่โชคดีในขณะที่คำว่าของจริงมันชี้ไปที่คนละเรื่องกันเลยมันชี้ไปที่ชั่วโมงบินชี้ไปที่ความสามารถที่ผ่านการใช้งานจริงจนพิสูจน์แล้วคนที่เป็นของจริงคือคนที่เอาไปวางตรงไหนก็ทำได้ไม่ใช่คนที่เก่งเฉพาะในห้องซ้อมซึ่งเหตุผลที่คนดูรู้สึกว่าคำว่าอัจฉริยะมันไม่พอก็เพราะสิ่งที่เห็นบนเวทีมันไม่ใช่ความสามารถแบบพรสวรรค์ล้วนๆมันคือความสามารถแบบที่ต้องผ่านการทำซ้ำนับพันครั้งจนกลายเป็นสัญชาตญาณการเล่นริฟยากๆพร้อมกับร้องเพลงไปด้วยมันไม่ใช่เรื่องที่คนมีพรสวรรค์จะทำได้ทันทีมันเป็นเรื่องที่ต้องเล่นจนสมองแยกงาน2 อย่างออกจากกันได้เองและประวัติของเธอก็รับกับคำนี้พอดีเด็กที่เล่นตามตลาดนัดหน้าคนจริงมาหลายปีผ่านเวทีประกวดมาแล้วหลายเวทีนี่คือชั่วโมงบินไม่ใช่ปาฏิหาริย์แล้วการเล่น Hysteria คนเดียวมันหนักมากครับเพราะหัวใจของเพลงนี้ไม่ได้อยู่ที่กีตาร์แต่อยู่ที่ไลน์เบสของ Chris Wolstenholme ไลน์เบสของเพลงนี้คือการรัวโน้ตแบบถี่ยิบไม่หยุดต่อเนื่องเกือบ4 นาทีเต็มทั้งเพลงคือรัวตั้งแต่ต้นจนจบแทบไม่มีจังหวะให้พักมือเลยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความเก่งแต่เป็นเรื่องความอึดของกล้ามเนื้อมือด้วยเสียงเบสในเวอร์ชันสตูดิโอก็ไม่ใช่การเสียบแล้วเล่นธรรมดามีการแยกสัญญาณเบสออกไปเข้าแอมป์3 ตัวหนึ่งเสียงใสอีก2 ตัวเสียงแตกแล้วผสมกับเสียงซินธิไซเซอร์อีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ได้เสียงหนาแบบเครื่องจักรแล้วยังมีลายกีตาร์ของแมตต์เบลลามีวางทับลงไปอีกและเพลงนี้ต้นฉบับใช้คนเล่นกันทั้งวงมีเบสมีกีตาร์มีกลองมีคนร้องแต่เนเน่ดัดแปลงริฟกีตาร์ให้เก็บทั้งความดุดันของลายเบสและลายโซโล่ไว้ในมือเดียวกันแล้วร้องเองไปพร้อมกันซึ่งเธอใช้เทคนิคการเคาะและตีเสียงเพอร์คัชชันบนกีตาร์เข้าไปช่วยในการเรียบเรียงเดี่ยวครั้งนี้ด้วยซึ่งจากข้อมูลมีสายร็อกจีนลุ้นกันว่าจังหวะตกนิดเดียวคือพังเพราะเพลงที่รัวโน้ตต่อเนื่องไม่มีช่องว่างมันไม่มีที่ให้ซ่อนความผิดพลาดเพลงช้าๆถ้าเล่นพลาด1 โน้ตคนฟังอาจไม่ทันแต่เพลงที่รัวถี่ขนาดนี้ถ้ามือสะดุดแค่เสี้ยววินาทีเสียงมันจะขาดเป็นรูให้ได้ยินทันทีและถ้าไปสะดุดตอนที่ต้องร้องพอดีเสียงร้องจะเพี้ยนตามไปด้วยสิ่งที่ทำให้คนดูสายดนตรีทั่วโลกหันมามองไม่ใช่แค่ว่าเธอเล่นได้แต่คือการที่เธอเล่นแล้วยังดูสบายๆยังคุมเวทีได้ยังมองหน้าคนดูได้ซึ่งอาการเล่นยากแต่หน้านิ่งนี่แหละคือสิ่งที่คนในวงการใช้แยกว่าใครซ้อมมาพอกับใครซ้อมมาแบบเผื่อพลาดและยังมีการอธิบายบุคลิกของเนเน่ด้วยตัวเลขดัชนีพลังงานคือตอนคุยกับกรรมการอยู่ที่ 30% แต่พอมือแตะสายกีตาร์ปุ๊บพุ่งขึ้นเป็น 100% ในเสี้ยววินาทีและมีการใช้คำจีนว่าฝ่านชาข้านคำนี้ในภาษาจีนเป็นคำที่ใช้อธิบายคนที่มี2 ด้านสวนทางกันจนน่าสนใจทำไมความขัดแย้ง2 ด้านถึงส่งพลังมุมมองนี้คาดว่าสมองคนเราชอบเดาพอเห็นเด็กสาวตัวเล็กพูดจาเบาๆยิ้มเขินๆสมองจะเดาล่วงหน้าไปแล้วว่าเธอน่าจะร้องเพลงหวานๆเพราะสิ่งที่ออกมาไม่ตรงกับที่เดาไว้แบบสุดขั้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือรอยต่อระหว่างสิ่งที่คิดว่าจะได้เห็นกับสิ่งที่ได้เห็นจริงและรอยต่อนี้เองที่ทำให้คนอยากกดแชร์นี่คือเหตุผลว่าทำไมคลิปนี้ถึงเดินทางไปไกลกว่าคลิปคนเล่นกีตาร์เก่งทั่วๆไปเพราะถ้าเป็นผู้ชายผมยาวใส่เสื้อยืดวนร็อกเดินขึ้นเวทีแล้วเล่นแบบนี้คนจะบอกว่าเก่งมากแล้วเลื่อนผ่านแต่พอเป็นเด็กสาวที่ดูไม่เข้ากับเพลงเลยคนจะต้องดูซ้ำและดูซ้ำคือสิ่งที่ทำให้ยอดวิววิ่งทีนี้จุดที่โดนใจคนจีนมากที่สุดคือเนเน่ไม่ได้จบจากโรงเรียนดนตรีราคาแพงแต่ฝึกเองที่บ้านจากคลิปออนไลน์แล้วไปพัฒนาฝีมือตามตลาดกลางคืนจนมีคนจีนจำนวนมากนำเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับเรื่องระบบการศึกษาในประเทศตัวเอง
แต่ถ้าถามว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้ถึงมีพลังกับสังคมที่การศึกษาแข่งขันสูงก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุผลรองรับในสังคมที่พ่อแม่ต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษหนักมากส่งลูกเรียนดนตรีชั่วโมงละหลายร้อยหลายพันแข่งกันสอบเข้าสถาบันความคิดที่ฝังอยู่ในหัวคนคือความเก่งเป็นสิ่งที่ต้องซื้อใครมีเงินมากกว่าก็ซื้อความเก่งได้มากกว่าและเด็กที่บ้านไม่มีเงินก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มพอมีเด็กคนหนึ่งเดินขึ้นเวทีระดับโลกแล้วประวัติของเธอบอกว่าเธอเรียนจากทริปฟรีในอินเทอร์เน็ตฝึกจากการเล่นให้คนเดินตลาดฟังมันเลยกลายเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ค้านความเชื่อนั้นซึ่งเรื่องนี้ทำงานกับความรู้สึกคน2แบบพร้อมกันแบบแรกคือให้ความหวังกับคนที่ไม่มีทุนว่าถ้าตั้งใจพอก็ยังมีทางแบบที่2คือปลดล็อกความรู้สึกผิดของพ่อแม่ที่ส่งลูกเรียนแพงๆไม่ไหวแต่การเรียนเองไม่ได้แปลว่าง่ายกว่ามันแค่จ่ายด้วยของอีกอย่างแทนที่จะจ่ายด้วยเงินก็ต้องจ่ายด้วยเวลาด้วยความอดทนและด้วยการยอมเล่นในที่ที่ไม่มีใครฟังซึ่งคนส่วนใหญ่จ่ายไม่ไหวเหมือนกันจากการโชว์รอบนี้ทำให้คนฟังสายร็อกในจีนชอบน้ำเสียงของเนเน่ที่ดิบแหบไม่ได้แต่งเติมซึ่งหายากในกลุ่มศิลปินวัยรุ่นยุคนี้ตรงนี้คาดว่าเพลงป๊อปในทุกวันนี้ผ่านการปรับจูนเสียงจนเนียนหมดทุกโน้ตตรงเป๊ะทุกลมหายใจถูกตัดออกฟังทีแรกก็เพราะแต่พอฟังไปเยอะๆมันเริ่มฟังเหมือนกันไปหมดและสมองคนเราจะเริ่มไม่รู้สึกอะไรเพราะไม่มีจุดให้สะดุดเสียงแหบเสียงที่แตกตอนนั้นขึ้นสูงเสียงลมหายใจที่หลุดมาสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานว่ามีคนจริงๆยืนร้อมอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์และในยุคที่ทุกอย่างถูกปรับแต่งได้ความไม่เนียบกลายเป็นของหายากที่ปลอมยากมีความเป็นไปได้ว่านี่คือเหตุผลที่คลิปของเนเน่ไปได้ไกลกว่าคลิปเด็กเก่งทั่วไปเพราะคนดูไม่ได้แค่ทึ่งในฝีมือแต่รู้สึกว่ากำลังดูของจริงไม่ได้ดูสินค้าที่ผ่านการขัดเงามาแล้วทีนี้การที่เนเน่มาจากภูเก็ตทำให้นักท่องเที่ยวและวัยรุ่นจีนอยากมาเที่ยวภูเก็ตมากขึ้นเพื่อตามรอยซึ่งบริบทรอบข้างมีตัวเลขจริงให้ดูการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าดึงนักท่องเที่ยวจีนในปี 2569 6.7 ล้านคนซึ่งเท่ากับระดับของปี 2567 และคิดเป็นการเติบโตอย่างน้อย 40% จากตัวเลขราว 4.5 ล้านในปี 2568 เพราะปีที่แล้วนักท่องเที่ยวจีนหายไปเยอะมากจนมาเลเซียแซงขึ้นเป็นตลาดอันดับ1แทนส่วนเที่ยวบินเซินเจิ้นมาภูเก็ตก็เพิ่งเพิ่มจาก3เที่ยวเป็น4เที่ยวต่อสัปดาห์ในช่วงกลางปีนี้หมายความว่าฝั่งไทยกำลังต้องการเหตุผลใหม่ๆที่จะดึงคนจีนกลับมาอยู่พอดีซึ่งภาพจำเดิมของภูเก็ตคือทะเลเกาะหาดทรายซึ่งเป็นสิ่งที่อื่นก็มีเวียดนามก็มีอินโดนีเซียก็มีและแข่งกันด้วยราคาแต่การท่องเที่ยวตามรอยแรงบันดาลใจมันคนละแบบเพราะมันผูกกับคนคนหนึ่งกับเรื่องราวหนึ่งเรื่องซึ่งลอกเลียนไม่ได้หากมองอีกมุมถ้าจะทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงมันต้องมีของให้คนไปดูเช่นตลาดที่เธอเคยเล่นเวทีที่เธอเคยขึ้นร้านกิก้าที่เธอเคยเดินมีป้ายมีจุดถ่ายรูปมีเส้นทางเดินและที่สำคัญคือต้องมีเวทีดนตรีสดจริงๆให้คนที่มาถึงได้ดูไม่ใช่แค่ไปยืนถ่ายรูปกับป้ายแล้วกลับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าถ้าทำได้กลุ่มเป้าหมายจะเปลี่ยนไปด้วยจากเดิมที่ภูเก็ตขายครอบครัวกับคู่รักอาจได้กลุ่มวัยรุ่นและนักดนตรีสมัครเล่นเพิ่มเข้ามาซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่นานและกลับมาซ้ำและฝั่งรัฐบาลไทยก็เอาด้วยเต็มตัวอย่างเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพาเนเน่และครอบครัวเข้าพบนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและผู้ว่าการร่วมด้วยซึ่งมีรายงานว่ารัฐบาลมีแผนผลักดันเธอเป็นส่วนหนึ่งของงานประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์พร้อมทั้งสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเข้าแข่งขันด้วยขณะที่บางกอกโพสต์ระบุว่าเธอได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตการท่องเที่ยวและนายกมอบเข็มกลัดกับของที่ระลึกให้และรัฐมนตรีสุรศักดิ์เล่าเองว่าเรื่องเริ่มจากนายกไปเห็นคลิปการแสดงของเนเน่เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมระหว่างปฏิบัติภารกิจอยู่ที่มาเลเซียนอกจากนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เตรียมยกย่องเธอในฐานะเยาวชนผู้มีอิทธิพลทางความคิดในช่วงวันเยาวชนแห่งชาติวันที่ 20 กันยายนปีนี้ทีนี้หมุดหมายแรกคือวันที่ 11 สิงหาคมซึ่งจะเป็นวันเฉลยว่าเนเน่ได้ไปต่อในรอบแสดงสดหรือไม่ถัดจากนั้นรอบแสดงสดหรือรอบก่อนรองชนะเลิศจะเริ่มวันที่ 18 สิงหาคมโดยมีผู้แข่งขันทั้งหมด 44 ชุดแข่งสัปดาห์ละ 2 คืนคืนแรกแสดงคืนที่ 2 ประกาศผลส่วนรอบชิงชนะเลิศจะอยู่ในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 กันยายนและจะรู้ผู้ชนะในวันที่ 23 กันยายนซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือพอเข้ารอบแสดงสดกติกาจะเปลี่ยนจากกรรมการตัดสินมาเป็นคนดูโหวตและการโหวตจำกัดเฉพาะในสหรัฐเท่านั้นหมายความว่ายอดวิวมหาศาลจากทั่วโลกจะช่วยได้แค่ในแง่ความดังแต่ตัวคะแนนจริงต้องมาจากคนที่อยู่ในอเมริกาซึ่งรวมถึงคนไทยและคนเอเชียที่อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยครับ